สวัสดีทุกท่านนะคะพบกับรายการ What the Tea อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับสำหรับแฟนรายการ Drag Race Thailand Season 3นะฮะบอกเลยว่าเรามีควีนที่ส่งตรงและถูกส่งตัวมาคนล่าสุดนะครับจากเอพิโซดที่3นะครับวันนี้เรานั่งอยู่กับคาราไมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่งตรงมาสดๆร้อนๆนะฮะจากเอพิโซดล่าสุดอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่คาราไมนะคะเป็น Eliminated Queen ในวีคนี้ไปคาราไมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเอ๊ะลุคนี้คุณไหมแปลกตามันคือลุคจากเอพิโซดที่เอพิโซดแรกกับ World Wide Web ต้องอันนี้คือชุดเต็มองค์ใช่เต็มองค์อ๋อเต็มองค์เป็นแบบนี้เต็มองค์เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ปันไงถุงยางใช้แล้วก็เลยไปเติมหน่อยก็เลยต้องไปทำใหม่ให้มันไม่เหมือนถุงยางหน่อยเพราะว่าถ้าโฮสพูดออกมาขนาดนั้นแล้วถ้าแกไม่เปียกก็ยังไงอยู่จากถุงยางใช้แล้วกลายเป็นถุงยางที่ยังไม่ใช้โอเคดีขึ้นมาอีกนิดจากติดตามรายการมา3เอพิโซดชอบมีคนแบบเมาส์แล้วก็กอสซิปกันว่าโอ๊ยคาราไมจะมาแบบสีชมพูอย่างเดียวหรือเปล่าอันนี้3เอพิโซดแล้วก็ไม่ได้มีสีชมพูอย่างเดียวนี่บอกก็เป็นสีสีเขียวก็มีสีน้ำเงินก็มีแต่ว่าเราก็จริงๆก็จะมีสีอื่นอีกแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะกลับบ้านก่อนนะคะอย่างที่เราบอกไปว่าเป็นควีนคนล่าสุดเนาะที่ออกจากบ้านมาในเอพิโซดที่3เอพิโซดเนี้ยตัวแม็กซี่ชาเลนจ์น่ะมันคือเกิร์ลกรุ๊ปถูกไหมตอนแบ่งทีมคาราไมก็ถูกเลือกเป็นคนสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจริงนะรู้สึกว่าแอบเห็นลางๆแล้วจริงๆรู้สึกว่าเขาก็คงไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นแบบทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใครจะไปรู้ก็อย่างที่บอกใครจะไปรู้ก็อย่างที่บอกว่าพี่เบนซ์อาจจะไม่เคยดูรายการแบบ survival reality ที่แบบว่าเลี้ยวไอ้พวกดีเด่นๆมาแล้วก็ดีไงตุ๊บแต่สรุปเขาตุ๊บไหมไม่ตุ๊บค่ะเราก็ได้ถูกเลือกไปในทีมของแฟรงกี้วองกาซึ่งก็เป็นคนสุดท้ายที่ถูกเลือกนั่นเองด้วยความที่ว่าเราอะอยู่เบื้องหลังทำงานเบื้องหลังมาโดยตลอดคือเราก็ทำแดรกก็จริงแหละแต่เราเป็นแดรกที่อยู่แบบเบื้องหลังอะคนก็เลยอาจจะไม่เห็น potential อะไรตรงนี้ว่าแบบเราก็ทำได้นะ potential ในการ perform ไม่เคยเห็นแสดง performance ของเราอะไรอย่างนี้ถูกไหมตัว Maxi Challenge เนี้ยมันต้องทั้งแต่งเพลงร้องเพลงเต้น perform บนเวทีในรูปแบบเกิร์ลกรุ๊ปตอนรู้ว่าต้องทำเกิร์ลกรุ๊ปดีใจมากเพราะว่าเวลาเราดูรายการอ่ะเราก็จะแบบอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยอยากแข่งชาเลนจ์นี้แล้วเราได้แข่งแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจน่าสนุกอะไรเงี้ยแต่พอพอเราได้เข้าไปทำเราก็รู้สึกว่ามันก็มีเอลิเมนต์บางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันดูเหมือนง่ายนะแต่ว่ามันยากเช่นอะไรบ้างด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเต้นไม่เก่งเต้นไม่เป็นอะไรเงี้ยการที่จะไปรับพานู่นนี่นั่นเราไม่ใช่สายเพอร์ฟอร์มใช่เราไม่ใช่สายเพอร์ฟอร์มไงมันก็เลยจะแบบยากนิดนึงตามท่าไม่ทันโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แต่งเพลงเองถูกไหมใช่โดยมีมิกเป็นคนเกลาเนื้อให้ถูกไหมครูสละแห่งวงการเพลงครูสละแห่งวงการเทยนะคะมาช่วยเกลาเพลงมีมิกมาช่วยแบบเกลาการร้องอะไรอย่างแต่ว่าที่บอกว่าแบบไม่ใช่สายเพอร์ฟอร์มแต่ผลงานออกมาคือเราเลือกเนื้อที่เป็นแรปทั้งหมดเลยนะเราอยากเป็นแรปสเตรสอยากเป็นแรปเปอร์สาวมันเป็นฟีลเหมือนแบบอยากทำแล้วโอกาสมันมาแล้วตอนที่เราต้องขึ้นไปอัดเพลงต่อหน้าศิลปินตื่นเต้นมากเพราะว่าศิลปินน่ะเนาะแล้วมันอยู่บนเมนสเตจทุกคนก็มองเราแล้วก็มันก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแต่นะวินาทีนั้นคือเราก็ต้องทำให้เต็มที่การอัดเพลงไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะถ้าสมมติว่าณตอนนี้นะอยากกลับไปแก้ไขอะไรตรงนั้นมีไหมรู้สึกพอใจกับสิ่งที่มันออกมาเพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วมันใช่นะตอนนั้นแล้วก็มันเป็นเราอะเราใส่คำนี้ดีเนาะมันเป็นเรารู้สึกว่าเราชอบในสิ่งที่เราทำใช่แล้วเราใส่ความเป็นเราออกมาแบบลงไปในเนื้อนั้นอะไรอย่างเงี้ย1-10ให้9เลยให้9ถึงแม้ว่าคนอื่นจะบอกว่าฉันเห็นเธอประมาทนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าแต่ว่านี่ตอนที่ขึ้นไปแสดงนี่ไม่รู้สึกประมาทเลยรู้สึกว่าก็ทำเต็มที่แล้วนี่ฉันก็ทำเต็มที่ก็
โอเคถึงแบบว่ามันจะดูเหมือนประมาทซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันประมาทจริงไหมแต่ว่าก็นี่ก็ทำเต็มที่แล้วไงไปที่ตัวรันเว runway ย์ดีกว่า ซึ่งรันเวย์ธีมในอาทิตย์นี้มันก็คือ Sugar Daddy หมดใจที่ฟ้าไอพ่ออันนี้ก็เป็นประเด็นอีกพูดเลยว่า วีคนี้เอพิโซดนี้ของคาราไมจริงๆซึ่งคือคอนเทนต์ไปพูอยู่ที่คาราไมหมดเลยรอดสิ่งที่มันเป็นโจทย์ก็คือ Sugar Daddy ใช่แต่เราตีความ Sugar Daddy ออกมายังไงคือ Sugar Daddy ทุกคนจะต้องแต่งเป็นผู้ชายถูกไหมเป็น Daddy ถูกไหมแต่ว่าของเราเนี่ย Sugar Daddy ของเราคือเราตีความว่าเอ้ยเรามี Sugar Daddy แล้ววันหนึ่งเขาตายแล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะเงินทั้งหมดนั้นก็เป็นของฉันแล้วเราก็เลยกลายเป็น Sugar Mama แทนเราเป็นคนเดียวที่โดดออกมาทุกคนแต่งลุกออกมามีความเป็นแบบมัสคูลินมากหมดเลยผู้ชายความเป็นผู้ชายอ่ะมันมีความเป็นแดรกควีนอยู่ในนั้นมีเอเซนก็เป็นแดรกคิงอยู่ในนั้นประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราก็แบบยืนพื้นด้วยคาแรคเตอร์ของเราแล้วเราก็ตีความชูการ์เดดดี้ในแบบนั้นในแบบของเราชอบไหมชุดที่ทำออกมาตรงนั้นชอบนะมันก็เป็นตัวเราดีอย่างที่บอกว่าคาราไมก็คือสีชมพูมีความหวานแบบโน่นนี่นั่นแต่ก็มีความเผ็ดมีความแซ่บๆคันๆอยู่ในนั้นซึ่งมันก็ออกมามันก็เป็นเราดีอะไรอย่างเงี้ยก่อนจะไปถึงพาร์ทลิปซิงค์มันมีประเด็นอีกแล้วบอกแล้วอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของคาราไมนะคะคำถามจากกรรมการที่บอกว่าใครในอาทิตย์นี้ควรกลับบ้านเราไม่คิดว่ามันจะมาโดนเราไงซึ่งเราตอบใครไปช็อตกันอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆตอนนั้นคือตอนนั้นนะด้วยความที่ว่าเราอย่างที่บอกเนาะว่าเรามาเจอคำถามเนี้ยแล้วเราไม่คิดว่าเราจะมาเจอมันก็แบบอื่นๆเบอร์ไปเลยอ่ะเราก็เลยตอบช็อตกันทางที่จริงๆเราทุกคนจะตอบคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราจะตอบพี่ซานเราต้องตอบพี่ซานเพราะว่าครีเอทีฟเขามันแย่กว่าช็อตกันด้วยมวลด้วยความกดดันมวลมหาพลังงานซึ่งหลังจากที่ลงมาเป็นบัตทอมได้ลิปซิงค์กับ Spicy Sunshine เราลดภาพดูนะนี่ไม่เคยเปอร์ฟอร์มมาก่อนแล้วต้องไปสู้กับ Spicy Sunshine ซึ่งเป็นฟันแฟกนะคะชีเป็นแดนเซอร์ชีเคยเป็นแดนเซอร์พี่เบิร์ดแล้วอีนี่เป็นใครอ่ะเพราะฉะนั้นถอดใจไหมอยากจริงเรารู้มาอยู่แล้วว่าภูมิหลังชีเป็นใครชีทำอะไรได้ถอดใจไหมอยากรู้แค่จริงๆไม่ถอดใจไม่ได้ถอดใจเลยรู้สึกว่ามันต้องสู้แต่ก็แอบนิดนึงนิดนึงคือแอบประมาณนิดนึงเหรอ80-20สู้80เพราะว่ามันประมาทด้วยตกบัตทอมด้วยโน่นนี่นั่นสติเราก็ต้องตั้งโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่ก็เลยคิดว่ามันเพิ่มได้อีกก็3เอพิโซดอยู่มาถือว่าสำหรับเราถือว่านานกว่าที่คิดไว้ไหมคิดว่านานได้อีกจริงๆอยู่ถึงไฟนอลเลยคือมันตั้งแต่ออดิชั่นเลยคือเจอนี่การเดินทางคือมันรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นในฐานะแดรกคนหนึ่งแล้วก็สกิลต่างๆที่ได้มาจากในการได้มาจากผู้เข้าแข่งขันทุกคนอะไรเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรานะถ้ามองตัวเองตอนเนี้ยรู้สึกว่าโตขึ้นมากจากในรายการมากฝากอะไรถึงแฟนๆหรือฝากอะไรถึงคนที่สนใจในตัวเราให้เขาเห็นหน่อยเดี๋ยวค่ะก็ก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่แบบว่าชื่นชอบในตัวเราเนาะแล้วก็แบบง่ายๆเป็นแฟนคลับเราอะพูดได้ไหมพูดเลยมันพูดคำนี้ได้ไหมได้เลยอยู่แล้วเราเป็นพ็อปสตาร์อยู่แล้วก็อยากจะขอบคุณแล้วก็เรารู้สึก appreciate ทุกคนกับความรักของทุกคนที่มอบให้เรามากถึงแม้ว่าบางทีเราจะมองว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังทำได้ดีกว่านี้อีกแต่ว่าทุกคนก็จะแบบดีแล้วเก่งมากสู้ๆนะอะไรเงี้ยให้กำลังใจเราตลอดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆสำหรับกำลังใจความรักเพราะว่าแบบเราได้รับแล้วเราแฮปปี้มากๆส่วนก็ฝากร้านด้วยนะคะก็อย่างที่รู้นะคะแล้วเป็นลูกสาวพี่วันนี่ปีไฟเนาะแล้วก็ทำแม่รักตายแม่รักบอกเลยวันนี้เอพิโซดแรกก็พูดบอกว่านี่มาแข่งแทนวันนี้บีไฟนะคะเอพิโซดที่3ก็ออกคนที่2วันนี้บีไฟแม่ลูกผูกติดสุดๆเชิญก็คาร่าก็กับพี่วันนี้ก็ทำสตูดิโอนะคะแล้วก็กำลังจะมีโปรเจกต์ออกมาก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยแล้วก็ฝากติดตามตัวคาราไมด้วยในอนาคตอาจจะมีโปรเจกต์อื่นๆงอกขึ้นมาก็ถือว่าติดตามการเติบโตแล้วกันมันคือจุดเริ่มต้นเนาะ
ใครที่ไม่รู้จักก็จะได้รู้จักใครที่รู้จักอยู่แล้วก็จะได้เห็นว่าคารามายเนี่ยโตต่อไปได้มากอีกแค่ไหน This is not the end of me ก็สำหรับวันนี้หลังจากที่ทานเมนคอร์สหนึ่งไปแล้ว อันนี้ก็มาตบด้วย เป็นฟีลแบบโต๊ะจีน ใช่ แล้วค่อยๆเสิร์ฟใช่แต่ว่าเรามีหลายเมนแค่นั้นเองนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะรายการ What the Tea นะครับ1 ทุ่มตรงนะครับทุกวันศุกร์หลังจากที่รายการ Drag Race Thailand on air เนาะก็มาเจอกันได้นะคะที่ Line Today นะครับแล้วก็ YouTube Channel Line Today Pop นะครับ1 ทุ่มตรงวันศุกร์นะครับอย่าลืมนะเจอกันตลอดเลยครับสำหรับวันนี้นะครับฟลานนะครับและคารามายนะครับขอลาไปก่อนค่ะไว้พบกันบิ๊กหน้าสวัสดีค่ะ ต้องสวัสดีไปพี่บิ๊ก นี่เป็นซีแบบนี้เป็นซีแบบนี้ไป